อ้าวทำไมมันมืดอ่ะ ก็มึงชัดไอโต้มึงไม่ได้ออโต้ไงครับ ไม่น่าเป็นยูทูบเบอร์ได้เนาะ มึงอ่ะ กูเนี่ยแหละฮัลโหลสวัสดี ไม่ใช่นั่นมันช่องกูนี่มันช่องกูนี่มันช่องกู ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุขแทนไม่เคยดูชินจัง ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมมีความสุข ใช่ผมมีความสุขมากเลยครับการออกกองวันที่3ของผมรวมแล้วนะฮะได้นอนไปแค่10 ชั่วโมงกินข้าวไม่ถึง5 มื้อ ไม่ตายก็บุญ ดูหน้าสภาพผมก็น่าจะรู้ว่าผมรออเมริกาโน่อยู่ตอนนี้ วันนี้อยู่ในกองของแกงส้มธนาทัศน์ เม่งสวัสดีครับผมแกงส้มธนทัศน์ครับทุกคน พี่มึงเดี๋ยวค่อยไปเจอแล้วกันกล้องที่เราใช้ถ่าย MV ในวันนี้นะฮะคือ Sony A7 III ตัวนี้คือแบบเลิศมากเป็นตัวต้นที่แบบว่าในกองถ่ายอะถ้าสมมติต้นทุนเราไม่ได้เยอะแบบไปใช้ Alexa หรืออะไรพวกเนี้ยไอ้แค่เนี้ยถ่าย MV ได้บางคนอาจจะเคยได้ยิน S-Log2 S-Log3 คร่าวๆคือการที่จะทำให้ภาพทุกอย่างดูจืดแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาสีคืนมาถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมนะครับไป Google เอา จบโอเคนะเอาไว้ว่ามันทำให้การถ่ายวิดีโอของคุณนะทำสีง่ายขึ้นแต่ว่ามันมีข้อจำกัดของมันอยู่ซึ่งกด Google เถอะครับ นี่ผมจะแนะนำน้องชายผมไม่รู้จักนี่ฮะขนมจีนนะขนมจีนนี่มันดุจังวะวันนี้เราจะถ่ายด้วย A7 III กันนะครับเขามีค่าสีใหม่เป็นค่าสี HLG ซึ่งมันเป็นเหมือนสีปกติของ Standard เลยแต่ว่ามันทำออกมาแล้วแบบสวยขึ้นกูอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเดี๋ยวให้พุ่มกับภาพผมอธิบายบักเกมก๊อฟเซตโลนินให้พี่เกมหน่อยอันนี้ชื่อก๊อฟนะครับผมเป็นคนเซตโลนินนะเป็นเบสนั่นแหละครับผมเป็นทุกอย่างกูก็เป็นทุกอย่างเมื่อวานกูออกกองโฆษณามาแพนทาเลนทั้งหมดครับที่เห็นในโฆษณาผมนะมือทุกอย่างมือกูหมดเลยมือสวยนอกจากมือสวยมันต้องใช้สกิลแบบทาเลนด้วยแต่เดี๋ยวพูดเรื่องมือในคลิปนั้นครับผมมีคลิปเบื้องหลังกองนั้นแต่ว่ามันเป็นความลับมากๆต้องรอเขาออกก่อนถึงจะใช่ผมมันน่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยพอเรียกแล้วเขากล้องแบบเดี๋ยวจะอธิบายเรื่อง HLG ให้ฟังซึ่งวันนี้จะถ่ายมีของแกงส้มวันนี้จะใช้สเกลเล็กและนี่ก็คือบักเกมนี่คือพุ่มกับภาพของผมนะฮะวันนี้เป็นคนถ่ายแล้วเขาก็เป็นแกปเปอร์ของงานนี้ด้วยฮะเขาเป็นทุกอย่างเหมือนกันอธิบายเรื่อง HLG หน่อย HLG ก็เป็นค่าสีที่มันแตกต่างจากหลอกช่วยได้เยอะเลยอธิบายได้เยอะกว่าพี่มากเลยทำไมดีกว่าหลอกนะมันต่างจากหลอกยังไงมัน HLG มันเหมือน709นะครับคือค่าสีที่ทั่วโลกใช้กันบนจอทีวีเขาตั้งค่า709มาเป็นค่าสแตนดาร์ดทั้งโลกเวลาค่าสีเหมือนแบบมีเฉดกราฟสีขึ้นมาขึ้นให้ดูนี่ปึ้งนี่คือค่าสีของ709แต่อย่างถ้าสมมติว่าเป็น HLG ก็จะเป็นเลข2020ที่แบบญี่ปุ่นเขาใช้เอาเป็นว่าถ่ายแล้วแม่งสวยกว่าหลอกตอนนี้ในกล้องรุ่นที่เป็นแบบคนทั่วไปสามารถจับต้องซื้อได้ไม่ใช่กล้องซีนีมาที่แบบ3 ล้าน5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เท่านั้นตอนนี้ที่มีสาระเล็กๆน้อยๆมาแล้ว HLG หรือ Hybrid Log Gamma เป็นค่าที่ทาง BBC ประเทศอังกฤษกับญี่ปุ่นคิดค้นตัวนี้มาเพื่อใช้ในการออกอากาศเรียกกันว่า BT 2020ซึ่งโดยปกติแล้วค่าสีที่เป็นมาตรฐานของโลกทุกวันนี้ที่เราใช้กันอยู่จะถูกเรียกว่า REC 709ที่อยู่บนหน้าจอทีวีของเรามาช้านานจนจำไม่ได้แล้วว่านานแค่ไหนพูดมาถึงตรงนี้แล้วงงละสิแล้วไอ้ HLG เนี่ยมันดีกว่าถ่ายวิดีโอแบบปกติยังไงสมมุตินะถ้ามีจิตรกร2 คนชื่อนาย709กับนาย2020หรือนาย HLG นั่นเองนาย709เนี่ยมีสีอยู่จำนวน100แท่งที่ไม่ซ้ำกันกับนาย2020มีสี200แท่งภาพที่ได้ออกมามันก็จะมีสีมากกว่านั่นเองหมดหน้าที่ผมแล้วครับไปละบายว้าวเปิดไฟแล้วไฟสีแดงอันนี้เขาเรียกว่าไฟอะไรครับ LED สีรู้จัก LED อ่ะรู้จักกูรู้จักแต่คนดูจะรู้จักไหม Google ดีแล้วมันมีไฟเยอะมากภาพยนตร์มันมีแบบ LED Kino ทั้งเส้น Daylight มันแยกประเภทเยอะมากก็คือพูดง่ายๆแหละว่าวงการกล้องวงการถ่ายหนังเนี่ยเขาใช้ไฟจากความร้อนไม่ใช่ไฟจากความถี่กำลังจะเฟิร์สคัทแล้วนะครับกับการถ่ายช็อตแรกถ้าใครไม่เข้าใจคำว่าเฟิร์สคัทก็กลับไปดูคลิปเก่าครับเนื่องจากว่าวันนี้เราจะทำงานด้วยความจำกัดของบุคลากรและงบประมาณทุกอย่างนะฮะของเรามันต้องเสี่ยงแค่ไหนรักกับฉันรู้ไหมว่ามันอันตรายและก็รู้ว่าเธอต้องเสียใจเลยต้องถามแต่ก่อนให้แน่
ใจว่าพร้อมจะเสี่ยงไปกับฉันไหมพร้อมจะเสี่ยงวันนี้และไม่ว่าเมื่อไรพร้อมจะเสี่ยงจับมือกันเอาไว้พร้อมจะเสี่ยงขอแค่จะไว้ นี่นะครับก็กำลังถ่ายช็อตที่ผมคิดทาร์ติชันมาทำงานแบบปัจจุบันทันด่วนเคยชินกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทาร์ติชันไว้สำหรับช็อตนี้ไปรอดูนี่จะทำอะไรอยู่ครับแกงส้มครับ จัดไฟเพื่อตีมกิมมิคของเราใน MV นี้ ใช่ครับคิดแบบปัจจุบันทันด่วนก็เข้าไปปึ๊บได้ครับดีครับ ที่นี่คือที่ไหนครับ ที่นี่คือที่ไหนกูจะไปรู้เนี่ยที่นี่คือชั้น 2ครับ แต่คือมันจะใช่เพราะมันไม่มี มันไม่มีเดฟอะไร ไม่มีใช่ ข้างบนเอามุมไหนนะหนึ่ง อันนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปหาช็อตเพื่อถ่ายช็อตกิมมิคกันอยู่ ผมใช้อันนี้แทนตลับเมตรในการวัดระยะในการเอาแล็กซีนแปะพอไม่มีตลับเมตรเราก็อัดแอปได้ครับ ประมาณเอา ใช่คือคนที่อยู่ในกองก็จะมีสกิลอะไรพวกเนี้ยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลา พี่ทำอะไรเนี่ย พี่ทำอะไรกับผมเนี่ย แกมาร์คแทนไงคืออันนี้เป็นมาร์คเฟรมที่เราจะใช้เป็นกิมมิคในการทำทรานซิชันเราจะมาร์คจากดวงตาไปที่เลนส์กล้องว่าระยะมันเท่าไหร่แต่คือปัญหาตอนนี้มันสูงขามันสูงไม่ถึง จริงๆขามันขึ้นไปได้อีกนะ พี่เอาเทปปิดไว้ พี่เอาเทปติดไว้ไม่ได้ก็คือเราใช้ไม้อันนี้ที่พี่พูดในการวัดระยะ วัดระยะแทนตลับ จะเสี่ยงไปกับฉันไหมพร้อมจะเสี่ยง เสื้อทำไม คุณถอดเสื้อทำไม ร้อนเนี่ยครับ จะมาถ่ายตอนถอดเสื้อ สนุกจังเลยกองนี้ ว้าว อากาศเป็นไงบ้างครับ อากาศดีไหมครับ โคตรร้อนเท่เป็นการถ่าย MV ที่แบบรีบสัสๆเรามีเวลานะฮะเมื่อกี้เราเริ่มตอน 11 โมง 11 โมงเราเป็นเวลาแค่4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับในการ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 3 ชั่วโมง เราจะได้ MV ออกมาเป็นแบบไหน 4 hour miracle งานแบบบีบมากๆ แต่ก็มีความคลาสที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมจะเสี่ยงไปกับฉันไหมพร้อมจะเสี่ยงวันนี้และไม่ว่าเมื่อไรพร้อมจะเสี่ยงจับมือกันเอาไว้พร้อมจะเสี่ยงขอแค่จะไว้ใจพี่เอาไว้ตัว สนุกไหมครับพี่ ร้อนครับพูดร้อนเลยตอนนี้ มือนี่จะพองแล้ว ใช่ครับสลับไปสลับมาอยู่ เป็นไงบ้างครับคุณแซมครับ ยากครับ เพราะว่าตัวติดกำแพงเลยครับ มองไม่ค่อยเห็น พร้อมจะเสี่ยงวันนี้และไม่ว่าเมื่อไรพร้อมจะเสี่ยงจับ เส้นนี้สวยมากเลย ใช่ คือนี่คือสิ่งที่เรียกว่าคุกกี้ในกล่อง เห็นใส่ตรงนั้นไหมครับ ครับผม มันเพนๆนะฮะ เดี๋ยวผม ฮะ จะสร้างคุกกี้ ไม่ใช่คุกกี้ที่แดกนะรู้สึกเหมือนใบไม้แบบผ่านใบไม้ใส่ข้างนอกไหม แต่ผมมีคำถามครับ เราใช้กระดาษมันจะไม่ไหม้เหรอครับ มันไม่ครับ จริงๆแล้วปกติอ่ะเขาจะใช้โฟมเจาะกันแต่ถ้าเจาะโฟมเนี่ยมันใช้เวลา แล้ แล้ว วมัน ก็จะสกปรกเก็บยาก ใช้กระดาษก็ได้ แต่ว่าใช้คนถือก็ใหม่ก็ใหม่มือมันอะไรขนาดนั้นใหม่มือมันเอ้าคือเราอ่ะพยายามอย่าให้ดำมันออกเยอะให้มันแบบมันใกล้ๆได้ การถ้าไกลมันจะเห็นดำเยอะมันต้องใกล้หน่อยเห็นปะมันจะแบบมีความเหมือนแบบผ่านใบไม้มาอะไรเงี้ย ครับ ข ผม วาพอได้แล้วโอเคซ้ายใกล้หน่อย นะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะเห็นแค่ซ้ายขวาก็เอาคุณแกงส้ม อ๋อ คุณร้อนไหมครับ ร้อนสิครับ คุณใส่เสื้อผ้ากี่ชั้นครับ 4 ชั้นครับ ใส่ทำไมเยอะแยะครับ มีตังค์ครับ สุดยอดครับ ไม่รู้ว่าแกงใส่ไปได้ไงวะ โอ้โห ข้างในที่ชุ่ม ไปให้สุดเราจะไม่หยุดเพราะความเสี่ยงจะใจยิ่งกว่านั้นสถานการณ์จะไม่เปลี่ยนไม่มีอะไรจะทำให้ใจหวั่นไหวและบ่ายเบี่ยงถ้าสู้มันสิ่งที่เราจะผลนั้นแต่ก็พร้อมเสี่ยงจะลุยเข้าไปก็เธอต้องบอกกันมาจะพร้อมจะลุยเข้าไปให้สุด ช็อตสุดท้ายของคุณ เราจะถ่ายต่อไปนะครับ ใช้อุปกรณ์เสริมนิดหน่อย นี่คือแผ่นอะคริลิก ระวังอย่ามีรอยนิ้วมือเคยเห็นช็อตพวกแบบปลาของใส่หน้าอะไรเงี้ยไหมใส่กล้องอะ ผมดูบ่อยที่เขาจูบกระจกใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ แต่เขาก็ใช้เทคนิคเดียวกันไม่ใช่เหรอ ใช่มึงไม่ต้องถ่ายอยู่แล้วมึงจะช่วยแกะ โอเคเมื่อกี้ ฮะ มันใช้ทีมงานเยอะมากในการถ่ายช็อตนั้น เราจะดีดช็อตนั้นให้ดูว่าภาพออกมาเป็นยังไง ดีดช็อตเมื่อกี้ ที่เราถ่าย100 เฟรมแล้วก็แบบเรากระจกขั้นหน้าอย่างที่เมื่อกี้เราไม่ใช่กระจกอะคริลิกเพื่อให้การเลนส์กล้องของเรา คือปกติเขาก็ใช้อีกวิธีได้คือใช้ CG อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะเหนื่อยคนทำอะ เดี๋ยวยังไงนะฮะ ได้รู้คลิปเต็มกัน เร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ เจอกัน 31 กุมภาพันธ์ 31 กุมภาพันธ์มันวันไหนวะ คุณแซมครับ อันนี้คืออะไรครับ คุยผมเหรอครับ อ๋อ อันนี้คือถ่ายอินเสิร์ตมอนทา เห็นโหอันนี้ ไม่ใช่อันนู้นอันนี้ไอ้เหี้ยอันนี้กูจัดไว้อยู่ข้างหลังนี่มึงมาถ่ายฝั่งนี้นี่
นี้มันต้องมามองฝั่งนี้พอสีแดงกับน้ำตาลรวมกันมันจะออกม่วงๆเห็นปะ มันจะกลายเป็นแบ็คไลท์สำหรับใครที่อยากเล่นดาบสตาร์วอลนะฮะก็สามารถเช่าจากพี่แซมได้เลยนะฮะ 80ต่อเขาเหลือ 75 จริงก็ไม่ได้แพงเนาะ ใช่แต่เป็นพลาสติกไง แต่พูดถึงคุณภาพคือจริงๆแล้วในหลอดในกองอะใช้หลอดแก้วกันซึ่งมันให้ความแตกต่างกัน เดี๋ยวไว้ผมอธิบายในคลิปนั้นละกัน เดี๋ยวก็แตกง่ายมาก แต่ทีก็อันละ 3,000 เสร็จครับภายใน เสร็จแล้ว ตอนนี้บ่าย3 โมงตรงนะฮะเท่ากับเราใช้เวลาไปทั้งหมด4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงกับ MV ที่แบบว่าต้นทุนน้อยนิดด้วย A73 ถูกต้อง แค่นั้นของ Sony เดี๋ยวมารอดูว่าสีออกมาจะเป็นยังไง ไปดูกันนะฮะ ที่ช่อง OGB Entertainment วันนี้ขอบคุณมากขบ สุ คุ ด ณ ยอด มาก มันมีท่าแท็กกูได้มาจากไหนมันต้องแท็กนี้ป้าแล้วมันก็ป้าแล้วก็เย่เฮ้พร้อมเฮ้เฮ้เฮ้เจอกันครับ โย เจ็บไหมถามจริงเจ็บไหม เก็บ อยู่ดีไอ้แกงก็อยากได้นางเอกขึ้นมา ไม่ก่อนหน้านี้มันมีแค่3ช็อตด้วยพี่ก็เลยต้องเอาให้มันมีช็อตเพิ่มมา ใช่ ไม่ก็พูดตรงๆว่าอยู่ดีมันก็บอกว่าอยากได้นางเอก มันไม่ได้อยู่ดีๆอยากได้ มันอยากได้แต่วันนั้นแหละ แล้วไม่บอกกูแล้วเดี๋ยววันนั้นจะได้เอามันไปตั้งแต่วันนั้น อ่ะนั่นแหละครับ ก็เลยได้น้องกูนั่นแหละ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมึงก็ใกล้กูไปไหม เฮ้ยมันเก็บโมดชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย ชื่อหญิงค่ะ แล้วใส่หน้าผากทำไมวะ บนตีน นี่เขาเป็นแบบว่าปกติอะเป็นอาร์ตไดกองกูเองนะเว้ยแบบ จริงเหรอ จัดการตัวเอง กูทำทุกอย่างดีกว่า ก็เห็นทำทุกอย่างทุกคนนะแต่แค่ทำกันคนละหน้าที่แค่นั้นเอง นั่นแหละ เราก็จะถ่ายกันนะฮะ เดี๋ยวเอาทีเซอร์ให้ดูนิดนึง แล้วก็ไปดูเต็มจริง ๆ แล้วช่อง OGB จัดไฟเหมือนภาพเลยว่ะ พอได้แล้วนั่นแหละครับ ไปดูทีเซอร์กัน แล้วไปดูตัวเต็มที่ช่อง OGB ตามนั้น พร้อมจะเสี่ยงไปกับฉันไหมพร้อมจะเสี่ยงวันนี้และไม่ว่าอะไรพร้อมจะ